ผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังต่อให้เวลามันผ่านไปกี่ปีผมจะตามหาตัวไอ้ฆาตกรและจับตัวมันเข้าคุกให้ได้สันดานมึงไม่เคยเปลี่ยนเลยนะไอ้ลูกโจรสวัสดีครับผมไต้ฝุ่นกนกฉันท์นะครับผมฝากติดตามซีรีส์ The Fridge ย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายทดลองดูฟรีได้แล้ววันนี้ที่แอป Mono Max เท่านั้น The Fridge ย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตายสตรีมได้แล้ววันนี้ที่ Monomax เท่านั้น